สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับคลิป10เพลงฟรีของ YouTube ที่ผมชอบนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราลองไปดูกันเลยดีกว่าว่าคลิปนี้จะมีเพลงอะไรบ้างมาที่เพลงแรกครับผมเพลงนี้ชื่อว่า Invisible นี่เป็นเพลงที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะฮะแล้วผมก็ได้มาแบบงงๆด้วยคือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีคนมาคอมเมนต์ถามหาเพลงหนึ่งในคลิปเก่าผมนะครับผมเองก็ไม่รู้ว่ามันคือเพลงอะไรนะผมก็เลยไปนั่งค้นใน Oreo Library ค้นไปค้นมานะครับก็เปิดฟังไปเรื่อยนะครับฟังไปฟังมาเจอเพลงนี้ผมฟังเพลงนี้ไป5วินาทีผมตัดสินใจเอาเลยโหลดเลยไม่คิดอะไรเยอะและคลิปแรกที่ผมใช้ในเพลงนี้นะครับก็คือคลิป5เหตุผลที่ผมไฮป์เกม Spider-Man นะแล้วก็ใช้เป็นเพลงแรกของคลิปไปด้วยตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันนะแต่ว่าพอไปใส่เฮ้ยมันก็เข้ากันจริงๆนะในความรู้สึกผมนะแล้วผมคิดว่าในอนาคตผมคงได้ใช้เพลงนี้อีกหลายรอบเลยแหละมาต่อที่เพลงที่2ครับ JJ เพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นเพลงแรกๆเลยนะครับที่ผมโหลดมาใช้ตั้งแต่ที่ผมรู้จักกับ YouTube Audio Library นะเรียกว่า3ปี4ปีแล้วก็ว่าได้นะแล้วผมก็อยากจะใช้เพลงนี้เป็นเพลงประจำตัวผมด้วยซ้ำนะครับบอกไว้ก่อนแล้วก็หลายๆคลิปนะครับผมก็ใช้เพลงนี้เป็นเพลงเปิดคลิปนะเพลงแรกเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมชอบมากๆนะเพลงต่อไปครับ Claudio The Worm เพลงนี้ก็จะออกแนวน่ารักสดใสมุ้งกิ้งมุ้งมิ้งนะซึ่งผมก็ใช้บ่อยมากๆนะครับเพลงนี้ถ้าใครดูคลิปผมก็น่าจะเคยได้ยินบ่อยๆบ่อยแบบบ่อยมากก็เข้าไปประกอบพวกคลิปแนวน่ารักน่ารักหรือชิลๆผมว่าก็น่าจะเข้ากันดีนะฮะเพลงต่อไปครับผมThe Bluest Star ตอนนี้เราจะเริ่มเข้าสู่เพลงแนวเศร้าๆกันบ้างแล้วนะฮะหลังจากที่สดใสมา2เพลงเพลงนี้ก็ถือว่าเศร้าในระดับนึงนะแต่เพลงนี้ผมจำได้ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับคือไม่รู้จะเอาไปใส่อะไรดีเพราะผมไม่ได้ทำคลิปแนวเศร้าๆนะอย่างที่บอกว่าผมเป็นพวกที่ชอบใส่เพลงตามอารมณ์นะตามอารมณ์ในคลิปอะไรพวกนี้ดังนั้นถ้ามันได้มีโมเมนต์แห่งความเศร้าผมก็ไม่ใส่นะไม่รู้จะใส่ทำไมแต่ถ้าคิดว่าเพลงนี้มันเศร้าแล้วนะครับไปเจอเพลงต่อไปดีกว่าฮะเพลงนี้รับชื่อว่าHeart Breaking เป็นเพลงที่จัดว่าเศร้ามากๆนะครับสำหรับผมคือถ้าคุณอยู่ในอารมณ์เศร้าๆนะแล้วเปิดเพลงนี้ฟังผมว่าอาจจะรู้สึกแย่กว่าเดิมเลยก็ว่าได้นะครับถ้าใครที่เป็นโรคซึมเศร้านี้ไม่ควรฟังเด็ดขาดเลยนะเพลงนี้แล้วก็แน่นอนครับเป็นเพลงที่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ผมชอบเพราะว่ามันเศร้ามากแต่เราจะหยุดความเศร้าไว้ในเพียงเท่านี้นะฮะคราวนี้เราจะมาแนวแบบว่าผจญภัยกันบ้างนะเพลงนี้ชื่อว่า Turkish Dance นะครับเพลงนี้ผมก็เคยใช้ในหลายๆคลิปนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันให้อารมณ์แบบผจญภัยดีนะครับจะว่าไปก็ถ้าใครสร้างเกมนะครับผมว่าเพลงนี้ก็เหมาะแก่การเอาไปใส่ในเกมดีนะจะต้องเป็นเกมที่แบบว่าแบล็กบิดหรือไม่ก็ 3D ก็ได้นะแต่ว่าภาพน่ารักน่ารักหน่อยอะไรประมาณนี
เพลงต่อไปครับผมเรายังคงประจนภัยกันต่อนะครับเพลงนี้ชื่อว่า Call to Adventure Comedy นะครับให้อารมณ์แบบแนวผจญภัยอีกแล้วนะฮะและเพลงนี้ผมว่าผมน่าจะเคยใช้อยู่นะถ้าจำไม่ผิดเคยใช้ไม่น่าจะต่ำกว่า3คลิปนะครับไม่รู้ว่าคลิปไหนเหมือนกันผมก็ทำคลิปไปเยอะแล้วจำไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะครับว่าใช้ในคลิปไหนบ้างแต่ก็นั่นแหละครับถ้าใครกำลังหาเพลงแนวผจญภัยอยู่ก็แนะนำเพลงนี้นะครับแล้วก็เพลงที่แล้วนะครับไปโดดมาใช้กันได้ทีนี้เราเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างครับจากผจญภัยไปเป็นแนวแอคชั่นกันบ้างฮะเพลงนี้นะครับชื่อว่า Hitmanแต่ว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับโลนซ่า47แต่อย่างใดนะเพลงนี้สำหรับผมมันให้อารมณ์แบบแนวแอคชั่นแบบเท่ๆบอกไม่ถูกนะแล้วผมก็ใช้ค่อนข้างบ่อยด้วยเพลงนี้ใครที่กำลังหาเพลงแนวแอคชั่นแอคชั่นเท่ๆก็แนะนำนะเพลงนี้ Hitman เอาละเล็ก2เพลงสุดท้ายครับมาที่เพลงต่อไปครับเปลี่ยนจากแนวแอคชั่นไปเป็นEDM กันบ้างนะฮะเพลงนี้รับชื่อว่า Destructoid เพลงนี้ก็เป็นหนึ่งในเพลงพวก EDM ที่ผมโหลดมาตั้งแต่แรกๆเลยก็ว่าได้นะเคยใช้ในพวกคลิปเล่นเกมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะจำไม่ได้เหมือนกันว่าใช้ในคลิปไหนบ้างแต่คือผมไม่ค่อยได้ใช้นะก็อย่างที่บอกมันไม่มีที่ให้ลงนะแต่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมชอบถ้ามีโอกาสก็อยากจะใช้นะแล้วก็เพลงสุดท้ายครับยังคงเป็นแนวฮิปฮอป EDM เช่นเคยนะครับเพลงนี้ชื่อว่า Move Outนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมชอบมากๆแล้วก็ใช้ค่อนข้างจะหลายคลิปเลยก็ว่าได้นะถ้าจำไม่ผิดแต่ส่วนใหญ่รู้สึกว่าจะใช้ในคลิปพวกเล่นเกมมากกว่านะก็ทั้งหมดนี้นะครับผมคือ10เพลงฟรีของ YouTube ที่ผมชอบนะครับนี่ก็เป็นคลิปที่2แล้วนะครับซึ่งคลิปที่3นะครับมีแน่นอนนะครับแต่จะมาเมื่อไหร่ผมไม่สามารถบอกได้นะฮะแต่ว่ามีแน่นอนและคลิปที่3ครับจะเป็นEpic Edition ครับรวบรวม10เพลงแนว Epic ที่ผมชอบมาแนะนำท่านผู้ชมกันบ้างนะครับเพราะว่าคลิปแรกกับคลิปนี้แทบจะไม่มีเพลง Epic เลยนะครับมีแต่เพลงสดใสน่ารักไม่ก็เศร้านะครับแล้วก็เพลงแนวชิลๆทั่วๆไปเลยมากกว่าแทบจะไม่มีเพลงอีพิกเลยนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเพลงอีพิกเนี่ยผมใช้เยอะมากนะครับเมื่อก่อนสมัยที่ผมทำ Dark Souls 2นะครับใช้เยอะมากเพลงอีพิกเนี่ยแล้วจะเรียกว่าเพลงอีพิกนี่น่าจะมีเยอะพอๆกับแนวสดใสน่ารักเลยก็ว่าได้นะครับที่ผมโหลดมาในตอนนี้นะที่ผมมีอยู่คือเยอะโคตรพูดเลยต้องไปคัดนะว่า10เพลงที่ผมชอบมีเพลงอะไรบ้างนะครับกับคลิปหน้า10เพลงฟรีที่ผมชอบ Epic Edition นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะได้เพลงประกอบเพลงใหม่ๆติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนะครับไม่มากก็น้อยตามนั้นครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ See you later bye